หลังตู้ไม้ใบนี้มีแหวนทองวงหนึ่งนอนอยู่ในฝุ่นมา10 ปีเต็มครับมันหายไปจากบ้านหลังนี้เมื่อ10 ปีก่อนและวันที่มันหายทุกคนในบ้านชี้นิ้วไปที่ผู้หญิงคนเดียวกันผู้หญิงที่อุ้มผมมาตั้งแต่4 ขวบเดินออกจากบ้านไปพร้อมกระเป๋าใบเดียวโดยไม่แก้ตัวเลยสักคำวันนี้แหวนวงนั้นกลับมาแล้วทั้งบ้านโล่งใจคิดว่าในที่สุดเรื่องก็จบแต่มันยังไม่จบครับเพราะความจริงเรื่องแหวนวงนี้มีคนรู้อยู่แค่2 คนในโลกคนหนึ่งคือผมส่วนอีกคนเธอเก็บความจริงไว้เงียบๆพร้อมกับรออะไรบางอย่างมา10 ปีไม่ใช่คำขอโทษนะครับเธอรออย่างอื่นเรื่องนี้จบด้วยคำขอโทษที่มาช้าไป10 ปีแต่ประโยคที่เธอพูดตอบกลับมาต่างหากที่ผมอยากให้คุณได้ยินกับหูตัวเอง10 ปีก่อนผมอายุ16อยู่กับยายในบ้านไม้หลังนี้พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่ผมยังเล็กต่างคนต่างมีครอบครัวใหม่คนที่เลี้ยงผมมาจริงๆก็คือยายบุญยายมีของมีค่าอยู่ชิ้นเดียวในชีวิตแหวนทองเกลี้ยงวงบางๆที่นิ้วนางซ้ายหนักแค่สลึงเดียวเก่าจนลายแทบเรียบแต่ยายไม่เคยถอดเลยไม่ว่าจะไปวัดไปนาหรือไปนอนโรงพยาบาลตาเก็บเงินขับรถ2 แถวอยู่3 เดือนซื้อแหวนวงนี้ให้ยายตอนแต่งงานตาเสียไปก่อนหน้านั้น5 ปียายเลยพูดเสมอว่าตาไม่ได้ไปไหนตาแค่ย้ายมาอยู่ที่นิ้วยายส่วนคนที่ดูแลบ้านหลังนี้ทั้งหลังคือป้าพิมพ์แม่บ้านที่อยู่กับเรามา12 ปีป้ามีลูกสาวอยู่ต่างจังหวัด1 คนเจอกันปีละ2-3 ครั้งเพราะฉะนั้นคนที่ป้าเทใจให้ทั้งหมดก็คือบ้านเราป้าพิมพ์เป็นคนละเอียดแบบที่โลกนี้หาไม่ค่อยได้แล้วครับผ้าทุกตัวรีดเรียบเหมือนออกจากร้านและก่อนซักผ้าทุกครั้งป้าจะล้วงกระเป๋าเสื้อทุกตัวทุกใบไม่เคยข้ามแม้แต่วันเดียวยายไว้ใจป้าพิมพ์ขนาดไหนนั่นแหละครับกุญแจบ้านทุกดอกอยู่กับป้ามากกว่าอยู่กับลูกหลานตัวเองอีกแล้วก็มีผมเด็กม.4 ที่โลกทั้งใบกว้างเท่าจอโทรศัพท์ยายบ่นเรื่องเกมทุกวันป้าพิมพ์ไม่บ่นครับป้าแค่เอาขนมมาวางข้างตัวผมเงียบๆแล้วก็เดินไปทำงานต่อผมเคยคิดว่าตัวเองเป็นเด็กธรรมดาไม่เกเรอะไรจนเทอมปลายปีนั้นผมไปก่อเรื่องหนึ่งไว้เรื่องที่ไม่มีใครในบ้านรู้เลยแม้แต่คนเดียวเดี๋ยวผมจะเล่าครับแต่ต้องเล่าอีกเรื่องให้จบก่อนทุกวันพระยายจะตื่นตี 4มาทำทองหยอดขายหน้าบ้านสูตรของแม่ยายอีกทีและทุกครั้งก่อนจับแป้งยายจะถอดแหวนครั้งเดียวในรอบ7 วันที่แหวนวงนั้นห่างนิ้วยายแหวนจะถูกวางไว้ในจานกระเบื้องใบเล็กบนโต๊ะเครื่องแป้งข้างตู้ไม้สักใบใหญ่ในห้องยายจานใบเดิมที่เดิมทุกวันพระใครๆในบ้านก็รู้แล้ววันพระเดือนธันวาคมปีนั้นก็มาถึงครับวันสุดท้ายที่บ้านหลังนั้นยังเป็นบ้านแบบที่ผมรู้จักเย็นวันนั้นยายขายทองหยอดหมดตั้งแต่บ่ายอารมณ์ดีทั้งวันจนกระทั่งยายเดินไปหยิบแหวนจานกระเบื้องใบเดิมอยู่ที่เดิมแต่ข้างในว่างเปล่าคืนนั้นบ้านเราไม่มีใครนอนครับรื้อทุกลิ้นชักคว่ำทุกตะกร้าป้าพิมพ์คลานส่องไฟฉายใต้ตู้ทุกใบในบ้านตู้ไม้สักใบใหญ่ก็ส่องแล้วมืดสนิทไม่เห็นอะไรเลยส่วนยายไม่พูดสักคำนั่งคลำนิ้วนางตัวเองทั้งคืนเหมือนคนคลำหานิ้วที่หายไปและผมก็ช่วยหาครับหาอยู่ตรงนั้นกับทุกคนจนเกือบเช้าวันที่2
ลุงชัยกับป้าออนขับรถมาจากกรุงเทพและคำถามของป้าออนก็ตรงเป้ากว่าใครวันนั้นใครอยู่บ้านบ้างใครเข้าห้องยายได้แล้วทำไมคนทำความสะอาดห้องถึงไม่เห็นอะไรเลยหลักฐานในสายตาป้าออนมีครบครับ 1. อาทิตย์ก่อนหน้านั้นป้าพิมพ์เพิ่งขอเบิกเงินเดือนล่วงหน้าไปจ่ายค่าเทอมลูกสาว 2. บ่ายวันนั้นป้าพิมพ์อยู่บ้านเกือบทั้งวันและ 3. ป้าเป็นคนเดียวในบ้านที่ไม่ใช่สายเลือดห้องเล็กหลังบ้านของป้าพิมพ์ถูกรื้อจนถึงใต้ที่นอนไม่เจออะไรสักอย่างป้าออนบอกว่าไม่เจอก็แปลว่าเอาไปขายแล้วสิป้าพิมพ์ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นมือยังถือผ้าที่พับค้างไม่เถียงสักคำแกหันมามองผมแวบเดียวแล้วก็ก้มหน้าพับผ้าต่อวันที่ 3ป้าออนจะไปแจ้งความให้ตำรวจมาลากตัวไปให้ได้คนที่ห้ามไว้คือยายครับยายพูดสั้นๆว่าไม่เอาความแต่ให้พิมพ์ออกไปเถอะ10 ปีผ่านไปผมเพิ่งสังเกตนะครับว่าตลอด3 วันนั้นทั้งบ้านพูดคำว่าขโมยกันกี่ร้อยรอบแต่ยายไม่เคยพูดคำนั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียวป้าพิมพ์ฟังคำตัดสินจบไม่ร้องไห้ไม่แก้ตัวแกพยักหน้าครั้งเดียวแล้วพูดประโยคเดียวขอป้าซักผ้าที่ค้างอยู่ให้เสร็จก่อนนะคะ บ่ายวันนั้นป้าพิมพ์ซักผ้ากองสุดท้ายตากจนแห้งเก็บพับรีดเรียงไว้เป็นตั้งเรียบร้อยเหมือน12 ปีที่ผ่านมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยตอนเย็นแกมาไหว้ลายายยัดซองกระดาษใส่มือแกบอกว่าค่าเหนื่อยที่ผ่านมาป้าพิมพ์ปัดคืนยายก็ยัดกลับแล้วกำมือแกปิดไว้นั่นเป็นครั้งเดียวใน3 วันที่ผมเห็นมือยายสั่นก่อนออกประตูรั้วป้าพิมพ์หันมากอดผมกอดแน่นผิดปกตินานผิดปกติแล้วกระซิบสั้นๆว่าดูแลยายด้วยนะลูกตอนนั้นผมคิดว่าแกกอดลาประตูรั้วปิดลงทั้งบ้านคิดว่าเรื่องแหวนจบแล้วครับแต่สำหรับเด็กอายุ16 คนหนึ่งคืนนั้นเรื่องมันเพิ่งเริ่มก่อนจะเล่าถึงคืนนั้นผมขอพาคุณข้ามเวลาไปดูภาพหนึ่งก่อนครับงานแต่งงานเล็กๆที่สนามหน้าบ้านไม้หลังเดิม11 ปีหลังเย็นวันที่ป้าพิมพ์เดินออกจากประตูรั้วไปเจ้าสาวในชุดไทยคนนั้นคือลูกสาวคนเดียวของป้าพิมพ์ครับส่วนเจ้าบ่าวที่กำลังสวมแหวนลงนิ้วนางข้างซ้ายของเธอคือผมเองครับและแหวนวงที่กำลังเลื่อนลงนิ้วเธอวงเดียวกับที่หายไปหลังตู้วงเดียวกับที่ทำให้แม่ของเธอถูกไล่ออกจากบ้านหลังนี้เรื่องมันเดินทางจากเย็นวันนั้นมาถึงเช้าวันนี้ได้ยังไงนั่นคือเรื่องที่เหลือทั้งหมดครับแต่ก่อนจะไปถึงงานแต่งคุณต้องเห็นก่อนว่าบ้านหลังนั้นเงียบลงขนาดไหนหลังจากวันนั้นยายไม่ทำทองหยอดอีกเลยครับใครถามก็บอกว่าเขาไม่ไหวตาไม่ดีแต่ผมว่าไม่ใช่หรอกสูตรมันเริ่มจากการถอดแหวนวางจานพอไม่มีแหวนให้ถอดมันก็ทำต่อไม่เป็นในบ้านคนใหม่ก็ไม่เคยมีลุงชัยหาให้กี่คนยายก็โบกมือบอกสั้นๆว่าไม่เอาแล้วหาคนแทนไม่ได้หรอกตอนนั้นผมนึกว่ายายหมายถึงฝีมือตอนนี้ผมว่ายายหมายถึงอย่างอื่นส่วนผมหลังแหวนหายไม่กี่วันผมลบเกมทิ้งหมดทั้งเครื่องเลิกเด็ดขาดไม่แตะอีกเลยผู้ใหญ่ทั้งบ้านชมกันใหญ่ว่าเรื่องร้ายๆก็มีข้อดีทำให้เด็กคนหนึ่งโตเป็นผู้ใหญ่ผมตั้งใจเรียนจนติดมหาวิทยาลัยในเมืองได้งานดีใครๆก็ชมว่าผมโตขึ้นมีแต่ผมที่รู้ครับว่าจริงๆแล้ว
ผมแค่ไม่กล้าอยู่บ้านหลังนั้นนานๆแล้วก็มาถึงปีนี้ครับยายอายุ78เขาไปไม่ไหวแล้วจริงๆลุงชัยเลยจ้างช่างมารีโนเวทบ้านชั้นล่างให้ยายอยู่สบายขึ้นและของชิ้นแรกที่ต้องย้ายก็คือตู้ไม้สักใบใหญ่ในห้องยายตู้ที่ไม่มีใครเคยขยับมันได้มา10 กว่าปีคนที่ก้มลงเก็บแหวนขึ้นจากฝุ่นคือป้าอ่อนครับคนเดียวกับที่10 ปีก่อนชี้นิ้วแรงกว่าใครทั้งบ้านมือแกสั่นจนแหวนเกือบร่วงทั้งบ้านเงียบไปนานมากครับแล้วประโยคแรกของยายก็คือพิมพ์ ตอนนี้อยู่ไหน ยายบอกว่าจะไปขอโทษให้ถึงหน้าผมเลยอาสาขับรถพายายไปเองคืนนั้นผมกลับเข้าห้องเก่าตัวเองเปิดลิ้นชักโต๊ะหนังสือแล้วหยิบกล่องดินสอเหล็กใบหนึ่งขึ้นมาข้างในมีของอยู่2 ชิ้นของที่ผมซ่อนมา10 ปีและถึงตรงนี้ผมคงเล่าเรื่องแบบคนนอกต่อไปไม่ได้แล้วครับแหวนของยายไม่ได้ตกอยู่หลังตู้เพราะอุบัติเหตุและป้าพิมพ์ก็ไม่ได้เอามันไปมือที่หยิบแหวนออกจากจานใบนั้นคือมือของเด็กผู้ชายที่ยืนหลังสุดของบ้านมาตลอด3 วันคือมือผมเองครับต้องย้อนกลับไปที่เรื่องที่ผมบอกว่าจะเล่าครับเทอมนั้นผมติดเกมหนักกว่าที่ใครรู้เงินเก็บหมดไปกับการเติมเกมแล้วผมก็ไปยืมเงินรุ่นพี่กลุ่มหนึ่งมา 3,500 เด็ก16ไม่มีทางหาเงินก้อนนั้นได้ทันครับวันพระวันนั้นพวกเขาขีดเส้นตายไว้ว่าพรุ่งนี้ถ้าไม่มีจะตามไปทวงถึงบ้านถึงยายบ่ายวันนั้นยายหลับอยู่หน้าบ้านป้าพิมพ์ออกไปตลาดบ้านเงียบกริบผมยืนอยู่หน้าจานกระเบื้องใบนั้นนานมากและผมก็บอกตัวเองด้วยคำที่ขโมยทุกคนในโลกใช้ครับแค่ยืมโรงรับจำนำเก่าๆนอกตลาดให้ผมมา 4,000 บาทกับกระดาษบางๆ1 ใบเขียนว่ามีเวลา4 เดือนผมคิดเลขในหัวเสร็จตั้งแต่ยังไม่ออกจากร้านเก็บค่าขนมเดือนละ1,000 4 เดือนก็ถ่ายคืนได้วางกลับที่จานเหมือนเดิมไม่มีใครต้องรู้เด็ก16มันคิดได้แค่นั้นจริงๆครับสิ่งเดียวที่ผมไม่ได้คิดเลยคือจะมีคนโดนแทนครับพอนิ้วทั้งบ้านชี้ไปที่ป้าพิมพ์ผมบอกตัวเองว่าเดี๋ยวก็หาไม่เจอเดี๋ยวเรื่องก็ซาพอห้องป้าถูกรื้อผมบอกตัวเองว่าพูดตอนนี้ก็โดนถามว่าทำไมเพิ่งพูดทุกชั่วโมงที่ผมเงียบหลุมมันลึกลงเรื่อยๆแล้ววันที่2ก็เกิดเรื่องที่ทำให้ผมแทบหยุดหายใจเสื้อนักเรียนตัวที่ผมใส่ไปโรงรับจำนำถูกเก็บไปซักตอนเช้าและตั๋วจำนำอยู่ในกระเป๋าเสื้อตัวนั้นผมวิ่งไปที่ตะกร้าผ้ามือสั่นไปหมดเสื้อตัวนั้นซักเสร็จรีดเรียบพับไว้แล้วและตั๋วใบนั้นวางอยู่ใต้เสื้อแห้งสนิทไม่เปียกสักมุมเด็ก16คนนั้นโง่พอที่จะคิดว่าตัวเองโชคดีครับมันไม่เอะใจเลยว่าคนซักผ้าบ้านนี้ล้วงกระเป๋าเสื้อทุกตัวก่อนหย่อนลงถังมา12 ปีแล้วคืนที่ป้าพิมพ์ออกจากบ้านผมเปิดกระเป๋าเป้จะหยิบหนังสือแล้วมือก็ไปเจอซองใบหนึ่งในช่องหน้าซองที่ถูกยัดเข้ามาตอนกอดครั้งนั้นข้างในมีเงิน 5,000 บาทกับกระดาษ1 ใบต้นตั๋วใบนั้นป้าเจอตั้งแต่เช้าวันที่2ป้ารีดเสื้อนักเรียนของแกมา12 ปีจะไม่ให้เจอได้ยังไงลูกเงินในซองนี้เอาไปไถ่แหวนของยายคืนมาก่อนวันที่ตั๋วจะขาดป้าเผื่อค่าดอกไว้ให้แล้วป้าไม่โกรธแกและป้าจะไม่บอกใครทั้งนั้นเพราะถ้ายายรู้ว่ามือที่หยิบแหวนไปคือมือหลานที่ยายเลี้ยงมายายจะเสียใจกว่าเสียแหวนเป็น100 เท่า
คนเราพลาดกันได้ลูก แต่ต้องหาทางกลับให้เจอ แหวนน่ะกลับบ้านง่าย เดินไปไถก็ถึงแล้ว ใจของคนที่ทำผิดนี่สิ กลับบ้านยากกว่ากันเยอะ ค่อยๆเดินนะลูก ป้าจะรอดู ลงชื่อสั้นๆว่า ป้าพิมพ์ คนที่ทั้งบ้านเพิ่งไล่ออกข้อหาขโมยแหวน เดินออกไปพร้อมกระเป๋าใบเดียว แล้วทิ้งทางกลับบ้านไว้ให้ขโมยตัวจริง 3 วันต่อมา ผมก็ได้แหวนคืนมาครับกำมันแน่นจนเป็นรอยบนฝ่ามือ เหลือขั้นตอนเดียว วางกลับที่จานแล้วทุกอย่างจะจบ แต่คืนนั้นยืนอยู่หน้าจานใบนั้น ผมเพิ่งคิดได้ว่า แหวนที่หายไป3 อาทิตย์โผล่กลับมาในจานเฉยๆไม่ได้ครับ มันแปลว่ามีคนเอาไปแล้วเอามาคืน และคนที่ทั้งบ้านจะสงสัยว่าย่องกลับมาวาง ก็จะเป็นป้าพิมพ์อีกรอบ ผมเลยเลือกที่ที่มืดที่สุดในบ้าน ช่องแคบๆหลังตู้ไม้สับข้างโต๊ะเครื่องแป้งที่แหวนอาจจะกลิ้งตกไปเองได้ แล้วปล่อยให้ฝุ่นช่วยโกหกแทนผม ผมบอกตัวเองว่าอีกไม่กี่เดือนก็มีคนเจอ ถึงตอนนั้นทุกคนจะรู้เองว่าป้าพิมพ์ไม่ได้เอาไป ผมไม่รู้เลยครับว่าคำว่าเดี๋ยวก็มีคนเจอของเด็กขี้ขลาดคนหนึ่ง จะกินเวลา10 ปี 10 ปีที่ผมเกือบพูดเป็น100 ครั้ง แต่ทุกครั้งคำถามเดียวกันก็ดังกว่าเสมอ พูดตอนนี้แล้ว10 ปีที่ผ่านมาล่ะ จะเอาหน้าไปไว้ไหน ป้าพิมพ์เขียนไว้ว่า ค่อยๆเดินนะลูก ความจริงคือ10 ปีที่ผ่านมา ผมไม่ได้เดินเลยครับ ผมยืนอยู่กับที่ ลุงชัยใช้เวลา2 วันตามหาจนเจอครับ ร้านซักรีดเล็กๆ2 อำเภอถัดไป ลูกค้าแถวนั้นบอกว่า ฝากผ้ากับป้าพิมพ์ ลืมเงินไว้ในกระเป๋าเสื้อกี่ร้อยกี่พัน ก็ได้คืนครบทุกใบ คนที่เคยถูกทั้งบ้านหาว่าขโมย วันนี้ทั้งซอยฝากของมีค่าไว้กับเธอทุกวัน ตลกดีนะครับ พอเห็นยาย ป้าพิมพ์ไม่ได้ถามสักคำว่ามาทำไม แกวางเตารีดรีบเดินออกมาประคองมือยายบ่นว่าแดดร้อน ห่วงคนที่เคยไล่แกออกจากบ้านก่อนเรื่องอื่นทั้งหมด ยายแบมือให้ดูแหวน แล้วเล่าเรื่องตู้ให้ฟังทั้งหมด เสียงยายสั่นตลอดทาง พอเล่าจบ ยายพยายามจะย่อตัวลงกราบ ป้าพิมพ์รีบคว้าแขนยายไว้แทบไม่ทัน อย่าค่ะยาย มืออย่างยายน่ะ มีไว้ให้ป้ากราบ ไม่ใช่มากราบป้า ยายถามว่า10 ปีที่ผ่านมาพิมพ์โกรธยายมากไหม ป้าพิมพ์ยิ้มสายหัวช้าๆแล้วตอบว่า บ้านนั้นเลี้ยงข้าวป้ามา12 ปี จะให้ป้าโกรธเรื่องเดียวได้ยังไงคะ แล้วก็ถึงตาผมครับ ผมคุกเข่าลงกลางร้าน วางกล่องดินสอเหล็กลงบนโต๊ะพับผ้าแล้วเปิดฝา ของ2 ชิ้นที่ซ่อนมา10 ปี ตั๋วจำนำที่ขาดอายุไปนานแล้ว1 ใบ กับจดหมายของป้าพิมพ์อีก1 ฉบับ ผมเล่าทุกอย่างครับ เรื่องหนี้เรื่องบ่ายวันนั้น เรื่องโรงรับจำนำเรื่องซองในกระเป๋าเป้ เรื่องช่องมืดหลังตู้ เล่าต่อหน้ายายต่อหน้าป้าพิมพ์ ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ยายนิ่งไปนานมาก มือที่กำแหวนค่อยๆ คลายออก แล้วคนที่พูดก่อนกลับเป็นป้าพิมพ์ ป้าเจอตั๋วในกระเป๋าเสื้อแก ตั้งแต่เช้าวันที่2ค่ะยาย วันเดียวกับที่ทุกคนกำลังรื้อห้องป้านั่นแหละ ทั้งร้านเงียบกริบครับ ยายเงยหน้าขึ้นช้าๆถามว่า รู้แล้วทำไมไม่พูด แค่ยื่นตั๋วใบเดียว พิมพ์ก็ไม่ต้องออกจากบ้าน ถ้าป้ายื่นตั๋วใบนั้นวันนั้น ป้าพ้นข้อหาอยู่คนเดียวค่ะ แต่เด็กอายุ16จะกลายเป็นขโมยไปทั้งชีวิตแล้วบ้านที่ป้าช่วยดูแลมา12 ปีจะไม่เหลือเป็นบ้านอีกเลย งานน่ะหาใหม่ได้ค่ะยาย
แต่บ้านแบบนั้นแตกแล้วหาใหม่ไม่ได้ แล้วป้าก็หันมาบอกความจริงข้อสุดท้าย ข้อที่ผมเองก็เพิ่งรู้ครับ เงิน5,000ในซองใบนั้น ป้าไม่ได้ควักของตัวเองสักบาท มันคือเงินซองที่ยายยัดใส่มือป้าที่หน้าประตูวันนั้นแหละค่ะ ป้าแค่ส่งต่อให้ถูกมือ เพราะฉะนั้นคนที่ไถ่แหวนวงนี้คืนมาไม่ใช่ต้นดอกค่ะ คือยายเอง ผมก้มหน้าถามแกทั้งน้ำตา ว่า10 ปีมานี้ ป้ารอคำขอโทษจากผมใช่ไหม ป้าพิมพ์สายหัว แล้วจับหัวผมเบาๆ เหมือนตอนผม4 ขวบ จำท้ายจดหมายได้ไหมลูก ป้าเขียนว่า ค่อยๆเดินนะ แล้วป้าจะรอดู ป้ารอดูมา10 ปี ว่าเด็กคนนั้นจะเดินมาถึงวันนี้ได้ไหม วันนี้แกเดินถึงแล้วลูก ยายไม่ได้ดุผมสักคำครับ ยายแค่ดึงมือผมกับมือป้าพิมพ์ มากุมไว้ด้วยกัน แล้วพูดเบาๆว่า ยายไม่ได้เสียหลานไปเลยสักวัน วันนี้ยายเพิ่งได้หลานกลับมา ทั้ง2 คน 2 เดือนต่อมา วันพระแรกหลังบ้านรีโนเวทเสร็จ กระทะทองเหลืองใบเก่าก็ถูกล้างจนวาว ยายทำทองหยอดอีกครั้ง เป็นครั้งแรกในรอบ10 ปีครับ คราวนี้มีป้าพิมพ์นั่งตีไข่อยู่ข้างๆ ไม่ใช่ในฐานะแม่บ้าน ในฐานะคนในบ้านที่หายไปนาน ป้าออนไม่ได้พูดขอโทษยาวๆหรอกครับ แกแค่เอาน้ำเย็นมาวางให้ แล้วยกมือไหว้เงียบๆ1 ครั้ง บางคำขอโทษก็พูดด้วยมือแบบนี้แหละครับ ก่อนจับแป้งยายถอดแหวนเหมือนทุกวันพระในชีวิต แต่คราวนี้มือยายเลยจานกระเบื้องไป แล้ววางแหวนลงกลางฝ่ามือป้าพิมพ์แทน ยายบอกว่า ฝากไว้กับคนที่ยายไว้ใจที่สุดในบ้านนี้ หลังวันนั้นผมมีเหตุให้ขับรถพายายไปร้านซักรีดบ่อยจนผิดสังเกตครับ บางทีก็เอาทองหยอดไปฝาก บางทีก็ไปรับผ้าที่ไม่ได้สกปรกขนาดต้องจ้างซัก และคนที่ผมอยากเจอก็ไม่ใช่ป้าพิมพ์หรอกครับ ปลายปีต่อมา สนามหน้าบ้านไม้หลังเดิม ก็มีงานแต่งงานเล็กๆ ภาพเดียวกับที่ผมให้คุณดูตั้งแต่กลางเรื่องนั่นแหละครับ แต่คราวนี้คุณรู้แล้วว่ามันแปลว่าอะไร แหวนที่เจ้าบ่าวใช้ไม่ได้ซื้อใหม่ครับ ยายยกให้เอง ยายบอกว่าตาซื้อแหวนวงนี้วันแต่งงาน มันควรได้ทำหน้าที่อีกครั้ง และคนที่เดินมาวางแหวนลงมือผม คือแม่ของเจ้าสาว มือที่เคยหยิบแหวนวงนี้ไปจากจานเมื่อ11 ปีก่อน วันนี้ได้สวมมันลงนิ้วลูกสาวของผู้หญิงที่ยอมรับผิดแทนมันครับ ยายพูดกลางงานอยู่ประโยคเดียว แล้วทั้งงานก็เงียบ ตาไม่ได้ไปไหนหรอก ตาแค่ย้ายบ้านอีกครั้ง คราวนี้ย้ายไปอยู่กับหลานสะใภ้ของตาเอง แหวนวงนั้นนอนอยู่ในฝุ่นมา10 ปี ไม่ดำ ไม่หมอง ไม่เป็นสนิม เหมือนใจของใครบางคนครับ ทองแท้ไม่กลัวไฟ และใจที่แท้ก็ไม่กลัวเวลา